อต้อนรับนะฮะอันนี้แขกรับเชิญของช่องบิ๊กบวงในวันนี้นะครับผมไลฟ์นอตบ้านกูเองครับผมมือครับเฮ้สวัสดีครับทุกคนนี่ดูยังไงว่าตอนนี้คนดูเท่าไหร่ครับเนี่ยดูพี่บวงทราบไหมฮะ2,102 คนโอ้โหดูกันเยอะมากเดี๋ยวคนจะเริ่มทยอยเข้ามากันเรื่อยๆนะอันนี้เรียกว่าทักทายกันพร้อมปากพร้อมคอปกติไลฟ์นี่คนดูกี่คนครับเนี่ยประมาณกี่คนพี่บวงช่วงนี้ประมาณ 4,500 โอ้โคตรเยอะมากนะอันนี้คือไลฟ์ใน YouTube อย่างเดียวไหมหรือว่ามีอันอื่นไลฟ์ใน YouTube อย่างเดียวเลย only เลยครับคือแบบพวกพี่นี่คือสุดยอดนะคือแบบว่าเป็นตัวแทนของอินฟลูเอนเซอร์คำว่าอินฟลูเอนเซอร์จริงๆคือแบบว่ามันมีชนเผ่าของตัวเองที่พร้อมจะดูมานั่งพูด3 ชั่วโมงอ่ะคือสมมติว่าพวกช่องสมมติช่องใหญ่ๆแบบโปรดักชั่นโหดๆอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้แปลว่าจะมีคนดูนะไลฟ์คนอาจจะดูแบบหลักร้อยไม่ก็แบบว่าหลัก10อะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเขาไม่ได้สร้างทัศน์อ่ะแต่พี่สร้างสิ่งเหล่านี้เอาจริงก็งงเราเข้ามาดูอะไรปกติมันก็คุยกันแค่เรื่องดูกระเจี๊ยบแหละก็น่ะเขาเข้ามาดูพวกพี่ดูกระเจียวแหละอันนี้พี่บิ๊กยังติดดูกระเจี๊ยบผมอยู่2 ทีนะสรุปเอาพี่เหี้ยคุยรู้เรื่องมาเลยพี่บวงก็บอกว่าเคลียร์ไปแล้วท่านอุ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยเรื่องดูกระเจียวนะพี่บวงป้ายสีชมพูนะแล้วคนดูของช่องน็อตนี่เขาตามคอนเทนต์โซนไหนเป็นหลักเขามองภาพอิมเมจของเราการเป็นน็อตบ้านกูเองนี่อะไรคือมันมีไหมถือว่าเราทำหลายคอนเทนต์มากเราทำไปเรื่อยเราไม่สนใจทิศทางเลยมุมมองการทำงานของยูทูบเบอร์ที่ประสบความสำเร็จ 1.6 ล้านมิลเลียนซับสไครเบอร์เนี่ยมันยังไงฮะแชร์หน่อยว่าเรามีแนวคิดการทำงานยังไงตลอดหลายปีที่ผ่านมาเหมือนผมวาง strategy ของบ้านกูเองให้มันเป็นผู้ชายสายกวนทำทุกที่ให้เป็นเรื่องสนุกแล้วก็ target เนี่ยเป็น Gen Z คือเมื่อก่อนบ้านกูเองมันเป็น Gen Y นะแล้วเราก็แบบว่าทำการตลาดใหม่เพราะว่า Gen Y มันจะโตขึ้นไปเรื่อยแต่ Gen Z มันก็จะขึ้นมาเรื่อย Gen Z จะกลายเป็นคนจ่ายตังค์ยุคต่อไปเราก็หันหัวเรือเลยตั้งแต่ประมาณแบบ 2-3 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยเราหันหัวเรือโดดจาก Y มา 4คือใน Data เบื้องหลังของเอเจนซี่เขาจะมีบอกอยู่ว่าเฮ้ยอินฟลูเอนเซอร์คนนี้คือ target ไหนเจนอะไรใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเหมือนผมพยายามเปลี่ยนให้มันกลายเป็น4และทุกวันนี้มันกลายเป็น4ได้ไม่ได้เกิดจากการว่าผมเป็นแบบไหนแต่เกิดจากการว่าผมวางแผนไว้ว่าอะไรใช่คือผมมาทำ3 ช่องทำ3 ธุรกิจแต่ธุรกิจเนี่ยมี composition ที่แตกต่างกันถ้าของบ้านกูเองคือผู้ชายสายกวนทำทุกที่เป็นเรื่องสนุกอะไรเงี้ยแต่ละคาแรคเตอร์จะไม่เหมือนกันนานแค่ไหนครับน้องทำมาละอยู่เป็นบ้านกูเองประมาณเกือบ8 ปีประมาณ8 ปีแล้วก่อนหน้านี้เราเอาความมั่นใจตรงไหนมาทำเรามีอาชีพส่วนตัวไหมหรือว่าเราเรียนจบปุ๊บมาอันนี้งานแรกเลยอันนี้ถามแบบเป็นบรีฟสั้นๆชีวิตก่อนมาทำคือตอนนั้นเนี่ยผมปี3คือจุดเริ่มต้นของบ้านกูเองเนี่ยเป็นอย่างนี้ผมเนี่ยเข้าไปฝึกงานบริษัทหนึ่งก็คือแบบฝึกตามมหาลัยปกตินี่แหละที่เขาบังคับให้ฝึกช่วงปี3คุณเรียนเลยนะแล้วก็ไปฝึกเรียนศิลปากรคณะมัธนศิลป์ออกแบบนิเทศศิลป์ก็คือแบบงานอาร์ตขอแป๊บนึงพี่บิ๊กเพิ่มเสียงน็อตใน Discord หน่อยได้ไหมเรียนอยู่ปี3แล้วทีเนี้ยผมเข้าไปฝึกงานบริษัทฟังใจมันเป็นบริษัทแบบอีเวนต์ดนตรีแบบจัดงานดนตรีอะไรเงี้ยในนามของเขาเองในนามฟังใจแล้วทีเนี้ยผมเข้าไปฝึกกราฟิกแล้วทีเนี้ยเหมือนผมปลื้มพี่คนหนึ่งมากเลยคือเขาเป็นหัวหน้ากราฟิกแบบว่าสวยสะอาดเรียบร้อยแต่ว่ามีเซนส์ออฟฮิวเมอร์เป็นฟีลแบบตลกหน้าตายแบบน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็ปลื้มเขาทีเนี้ยก็จะมีพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นครีเอทีฟไม่แน่ใจพวกพี่รู้จักไหมเขาเปิดเพจชื่อบ้านข้างๆเคยเห็นนะเขาจะแบบถ่ายบ้านข้างๆของเขาแล้วแบบท้องฟ้าสวยๆแคปชั่นหวานๆมีวันหนึ่งคือทุกวันศุกร์เนี่ยจะมีการแฮงเอาท์ของออฟฟิศกันมีวันหนึ่งพี่คนเนี้ยไอพี่ผู้ชายบ้านข้างๆเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเขาชอบพี่คนหนึ่งก็คือไอคนที่เรากำลังปลื้มเขาอยู่นี่แหละบอกว่าเนี่ยเขาชอบคนนี้เราก็รู้สึกว่าไอ้เชี่ยกูมีคู่แข่งกูมีศัตรูหัวใจเราก็ต้องไปหาว่าเขาเนี่ยมีข้อด้อยอะไรการวางแผนการทำงานที่ดีคือเราต้องรู้ว่าเรามีจุดแข็งอะไรเขามีจุดด้อยอะไรเพื่อจะชนะให้ได้คือจุดแข็งของเขาเนี่ยคือเขาหน้าตาดีใช่ไหมมีอารมณ์ขันแล้วก็ทำเพลงด้วยคือเขามีวงชื่อ T047 ก็คือทำเพลงแบบเพราะๆหวานๆเลยแล้วก็มองเฮ้ยโหโปรไฟล์ขนาดนี้กูจะมีอะไรไปสู้วะเอาเลยสู้สรุปข้อที่เขาไม่มีอย่างเดียวคือเขาไม่มีบ้านตัวเองไงมันเลยต้องไปถ่ายบ้านข้าง
แต่กูมีบ้านกูเอง เลยทำเป็นเพจบ้านกูเอง ก็เลยเป็นเพจบ้านกูเองเปิดเพจสู้ เปิดเพจชื่อว่าบ้านกูเอง สู้กับเฮียบ้านข้าง สู้กับบ้านข้าง เพราะว่าจะจีบผู้หญิงคนเดียวกัน มันไม่มีบ้านตัวเองอยู่ใช่ก็คือจะไม่ได้จะจีบ แต่ว่าเราจะชนะในเกมนี้เราปลื้มพี่เขามันจะมีใครมาดีกว่าเราไม่ได้ แล้วเป็นไงต่อ ก็เลยถ่ายบ้านตัวเองนี่แหละ แล้วก็ตั้งชื่อเพจว่าบ้านกูเอง แล้วก็ทำแรกๆก็คือทำแคปชั่นแบบล้อเลียนเขาสมมุติเขาถ่ายแคปชั่นบ้านสวยๆแคปชั่นสวยๆว่าแบบถ้าไม่รอก็ไม่นานของเราถ้าไม่รอก็ไม่นาน แต่ถ้าขึ้นคานมึงอย่ารอ อะไรเงี้ยเป็นแบบกวนตีนเขา ไม่สายตลกนะสายตลก ตอนนั้นเขารู้ไหมว่าเราทำเพจแล้วเขาไม่รู้คือเขาไม่รู้เป็นปีอ่ะคือเหมือนมึงสนุกอยู่คนเดียวในหัวไม่มีใครรู้อะไรเรื่องนี้ด้วยกันเลย รู้อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ได้ไปจีบไม่ได้ไปอะไรเขาด้วยทำขำๆอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยถ่ายบ้านถ่ายไปถ่ายมาเริ่มถ่ายตัวเอง เริ่มถ่ายของในบ้านถ่ายแม่มันไวรัลปุ๊บลูกค้าเข้าหลังจากนั้นตั้งแต่ปี3ยันตอนเนี้ยก็คือทำในบ้านกูเองเนี่ยคือเรียนจบมาปุ๊บเปิดบริษัทเลยก็คือเลยทำให้แบบเราไม่มีความรู้ในการแบบเป็นพนักงานบริษัทเลยไม่มีความรู้ในการบริหารเลยแต่เราต้องทำเพราะโอกาสแม่งมาแล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยอย่างนี้น่าสนใจนะถามหน่อยว่าตั้งแต่ทำบริษัทมาเคยโดนโกงหรือว่ามีประสบการณ์ที่แบบว่าบริหารไม่ดีแล้วเจ๊งอะไรอย่างนี้ไหมขาดทุนเยอะแยะแบบเนี้ยคือบ้านกูเองเนี่ยคือยุคนั้นไม่แน่ใจพวกพี่ๆเคยเห็นไหมมันจะเป็นยุคโฟโต้อัลบั้มที่แบบว่าไอ้ยุคนั้นน่ะพี่ชอบมากพี่ตามเราตั้งแต่ยุคนั้นคือมันเป็นยุคที่แบบว่าเหมือนผมแม่งมาใหม่แล้วแม่งไม่สนใจกรอบเลยที่เขาทำไว้เลยคือผมก็ทำเป็นโฟโต้อัลบั้มเล่าเรื่องเป็นการ์ตูนเพราะมันมาจากผมชอบอ่านมังงะไงมันก็เล่าเรื่องเป็นช่องๆเพราะนั้นแบบมันกระจายไปทั่วโลกเพราะว่าแบบไม่ต้องอ่านแคปชั่นออกก็เข้าใจว่าเราสื่ออะไรอยู่อะไรเงี้ยทีนี้มันก็กลายเป็นแบบเป็นเทรนที่แบบหลายๆเพจก็คือทำแบบเนี้ยเพราะว่าเราเป็นคนเซตมาตรฐานไว้ว่ารับลูกค้าแบบนี้ได้ด้วยนะซึ่งยุคนั้นคือแม่งเฟื่องฟูมีปีหนึ่งผมได้14 ล้านอ่ะจากการถ่ายรูปอย่างเงี้ยแบบแม่งรายได้เข้า14 ล้านอ่ะเพราะว่าถ่ายรูปงี้ทุกวันแบบโพสต์วันละโฆษณาคือแม่งมีเดือนหนึ่งมี30 วันตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่พี่ทำงานร่วมกับเรามั้งเหมือนเราชวนไปถ่ายใช่เป็นไงแล้วเราบอกว่าแบบไอ้เชี่ยผมจะร้องไห้ว่ะพี่แม่งทำงานทุกวันทั้งวันอะไรเงี้ยใช่ช่วงตอนนั้นคือช่วงแจ้งวัฒนะบ้านแจ้งวัฒนะช่วงนั้นแหละจุดพีคเลยคือเดือนหนึ่งแม่งมี30 วันผมลงลูกค้าไป32 ตัวคือแม่งเกินวันที่มีด้วยซ้ำอันนี้คือช่วงไหนนะขอทีนะช่วงพีคนี่มันเป็นประมาณปีไหนประมาณ 4-5 ปีที่แล้วประมาณ 4-5 ปีที่แล้วคอนเทนต์พีคของเราคืออะไรผมมันแล้วแต่ช่วงอ่ะพี่คือผมไม่เคยเห็นเหรอที่แบบว่าถ่ายรูปเป็นเพจชื่อบ้านกูเองแล้วก็ถ่ายรูปเล่าเรื่องราวแปลกๆอ่ะเป็นภาพนิ่งหลายๆอันถูกไหมภาพนิ่งหลายๆอันเล่าเรื่องราวว่าแบบเอ้ยตอนนี้กูไปเจอไอ้นี่ว่ะแล้วก็แบบแม่งจะมาแทงกูแล้วกูหลบได้แล้วกูก็กระโดดตีลังกาจำได้แล้วเล่าเรื่องราวแปลกๆจำได้ว่ามันมีผ่านตาอยู่เยอะอยู่พอสมควรแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักกันอันนั้นคือช่วงพีคของเราช่วงพีคเลยก็คือแบบเหมือนมันพีคมาตั้งแต่เปิดปีแรกๆแล้วแต่ว่าคำว่าพีคของเรามันคือเรื่องในแง่รายได้ด้วยไงคือเราอัพราคาเราขึ้นไปเรื่อยๆคือความพีคแม่งพีคเหมือนเดิมดังเหมือนเดิมแต่เราขยับราคาไอ้เหี้ยยังมีคนจ้างขึ้นไปยังมีคนจ้างขึ้นไปยังมีคนจ้างทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยจนแม่งแบบ5 ปีแล้วคือจุดพีคเลยแต่ถ้าคำถามว่าเคยขาดทุนไหมเนี่ยก็คือผมว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยความยากแม่งคือการยืนระยะเว้ยพี่เพราะว่าเหมือนเราไม่ได้ขายโปรดักต์เราขายตัวตนเพราะนั้นสมมุติมันทำอะไรแล้วมันไวรัลวันหนึ่งมันก็ต้องล่วงหน้าที่ของเราแม่งคือแบบสร้าง S curve ใหม่เรื่อยๆอันใหม่เรื่อยๆซึ่งมันไม่เหมือนโปรดักที่รู้ว่าอะไรที่มันดีกว่านี้ของที่มันดีกว่านี้คืออะไรมันมีคำตอบแต่คอนเทนต์ที่คนชอบกว่านี้คืออะไรมันไม่มีคำตอบนึกออกปะเพราะนั้นไอการสร้าง S curve เนี่ยยากพอผมเริ่มต้นมาจากฟุกอะคือทำแล้วคนมันชอบแล้วมันทำยังไงคนก็ดูอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยจนถึงวันหนึ่งโลกเปลี่ยนคนบอกกูไม่เอาโฟโต้แล้วกูจะไปคลิปสั้นกัน TikTok มาโอ้โหหนักเลยทีนี้อยู่ๆ Facebook ก็กลายเป็นขี้เนี่ยแบบว่าไม่มีใครสเปนเงินเข้า Facebook คือรายได้เกือบ 100% ของบริษัทผมเนี่ยแม่งมาจากคือจ้างถ่ายรูปลง Facebook แล้วอยู่ดี TikTok แม่งมาคือปีนั้นเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ที่แบบตัวหอมเลยตอนนี้ตัวหอมเลยกินขี้หึงกินขี้เลยคือผมก็ต้องกระโดดแบบว่ากระโดดข้ามแพลตฟอร์มมาใน TikTok ทีเนี้ยมันก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่ประมาณเนี่ย 2-3 ปีเนี่ยคือกำไรเริ่มลดลงเรื่อยๆใช่ไหมแล้วมีอยู่ปี2 ปีก่อนจำไม่ได้ปีไหน
ขาดทุนครั้งแรกจากเคยกำไร14 ล้านอ่ะขาดทุน1 ล้านเพราะว่าทีมผมเนี่ยเป็นทีมแบบทีมไม่ได้ใหญ่ทีมประมาณแบบเกือบ10 คนอะไรเงี้ยแล้วตอนเรามีอ่ะแล้วเราอย่างที่บอกเราไม่เคยมีความรู้การบริหารเลยกูมีกูก็ให้ไงเงินเดือนก็เพิ่มไปเรื่อยๆโบนัสที่อะไรทำงาน4 วันนี่อะไรแบบอะไรไม่รู้อ่ะแล้วยิ่งแบบยิ่งหลอนฝ่ายซ้ายอ่ะคือผมแบบว่าซ้ายจัดแบบว่าโอ้พอไปฟังโมเดลนี้มาโหเฮียนี่มันแบบมันให้ทำงาน4 วันแล้วแม่งดีขึ้นเว้ยแบบแม่งมีการให้สวัสดิการแบบนี้สิทธิแม่งต้องให้อย่างนี้นะเราต้องแบบเป็นนายทุนที่ใจกว้างนะนั่นนู่นนี่วันที่มีมันทำได้วันที่แม่งเสียเนี่ยแม่งเริ่มคิดแล้วไอ้เหี้ย ยังไงดีวะเนี่ยจนปีก่อนๆเนี่ยขาดทุน1 ล้านเป็นครั้งแรกเลยซึ่งผมไปลงเรียนคอร์สการทำแบรนดิ้งเลยแล้วก็วางโครงสร้างองค์กรใหม่คือเมื่อก่อนเนี่ยทำอะไรมันก็ไวรัลแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยเราแม่งคือของเก่าอะคือเราจะทำยังไงให้ไม่ใช่ทำอะไรก็ได้แต่ทำให้ใครดูซึ่งทำให้ใครดูที่ว่ามันมีคนดูและคนจ่ายตังค์ใช่ไหมคือสปอนเซอร์เราต้องหาให้เจอว่าที่เราทำเนี่ยมันถูกใจคนดูยังไงและเป็นคนดูกลุ่มไหนที่ลูกค้าจะสามารถมีโปรดักต์มาลงได้ด้วยนะนั่นแหละจนผมหาเจอก็คือผู้ชายสายกวนทำทุกที่ให้เป็นเรื่องสนุกทาร์เก็ตเป็นเจนซีคนในเมืองอย่างเงี้ยเพราะนั้นจะสังเกตเห็นว่าแบบดิเรกชันผมเปลี่ยนหมดเลยการแต่งตัวคอนเทนต์วิธีการทำคอนเทนต์มันเสิร์ฟคนกลุ่มไหนมันเสิร์ฟลูกค้ากลุ่มไหนด้วยอะไรเงี้ยอันนี้เฉพาะบ้านกูเองนะผมก็เปิดอื่นๆเลยเปิดโอยเปิดคอนเทนต์ครีเอเตอร์อะไรเงี้ยเปิด3 อันนั่นแหละก็แล้วอะไรคือ S curve อันใหม่ของบ้านกูเองครับหลังจากที่เราเพิ่งล่อง S curve อันล่าสุดมาที่เรียกว่ามันก็แบบว่าน้ำเฟนน้ำแตกอ่ะผมว่าการที่คุณเป็นนอตบ้านกูเองแล้วไปถึงจุดนั้นที่เคยมีวันที่แบบโอ้โหคนแม่งลุมปี้เราทั้งวันทั้งคืนนะลุมปี้เราทั้งวันทั้งคืนสบายๆนะแบบโอ้โหอิ่มน้ำอ่ะแบบโอ้โหวันที่ดีอ่ะแล้วพอเราสไลด์ลงมาจาก S curve อันนั้นอะไรคือ S curve ใหม่ของบ้านกูเองเรามีต้องคิดไว้ไหมหรือว่าของพวกนี้ไม่ต้องรอบังเอิญรอแบบจังหวะเปี้ยงป้างหรือว่ามันเลยคือของอินฟลูเอนเซอร์อ่ะคือถ้า S curve ในด้านคอนเทนต์แล้วกันมันก็จะเป็นลูปของมันก็คือมันทำได้ไม่บ่อยหรอกเนอะไหมแบบว่ามันมีเปี้ยงอันใหม่มาสมมติผมมีเปี้ยงแบบคอนเทนต์แจกแบบว่าแจกอะไรที่มันแบบเป็นการเล่นคำอ่ะเช่นแบบว่าสมมติว่าแจกไวน์อย่างเงี้ยก็คือแบบถือขวดไวน์บอกว่าแจกไวน์เอาไวน์ไหมครับพอเขาบอกว่าเอาไวน์ปุ๊บผมจูบกับผู้ชายโชว์เลยแจกซีรีส์ไวน์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบว่าช่วงนี้มันก็จะเป็นอันนี้อยู่ก็คือเป็นแบบการแจกกวนๆอะไรเงี้ยแบบว่าล่าสุดไปถ่ายนี่แบบแจกไอติม100 แท่งเงี้ยก็ถือไอติม100 แท่งใช่ไหมแล้วแบบว่าเนี่ยเอาไอติมไหมวันนี้เอาไอติมมาแจก100 แท่งเงี้ยเขาบอกเอาปุ๊บผมเทราดแม่งเลย100 อันแล้วก็แบบแล้วก็ทิ้งเลยมึงเอาไป100 อันอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยคือกวนตีนอ่ะผู้ชายสายกวนทำทุกที่ให้เป็นเรื่องสนุกโดยมีทาร์เก็ตเป็นเจนซีการแต่งตัวการสื่อสารแบบสถานที่ที่เราไปควรจะเป็นตรงไหนแบบทาร์เก็ตนี้กำลังเสพอะไรอยู่ยิมไหมอนิเมะไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอันนี้มีคู่แข่งเป็นไฮโซปิงมั้ยเนี่ยเป็นสไตล์เดียวกันไหมกลุ่มลูกค้าเดียวกันไหมก็ไม่ชัวร์คือผมว่าไฮโซปิงเขาเป็น adult baby ก็จะเป็นอีกคาแรคเตอร์หนึ่ง adult baby ของผมของผมถ้าชนมันน่าจะชนกับโคจรอะไรอย่างนั้นมากกว่าไอ้ตรงนี้น่าสนใจตรงที่แล้วตอนที่เราคิดคอนเทนต์น่ะเรามีกังวลไว้ว่าคอนเทนต์นี้มันจะโดนแบ็คแลชมันจะโดนทัวร์ลงแบบอย่างสมมติไอ้ตะกี้ที่เล่ามาแบบว่าเราเอาไอติมไปแจกเขาเลยอย่างเงี้ยมันจะโดนเรื่องแบบว่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแบบว่าแทนที่จะให้แบบคนกินอะไรแบบเนี้ยเป็นฟู้ดเวสต์อะไรอย่างงี้มันก็กินได้ก็100 อันก็เอาไปกินดิมันก็กินได้นี่ผมไม่ได้ทิ้งเนี่ยผมมีคนมาถามว่าใครมันจะไปกินว่า100 อันมันกินไม่ได้หรอกมันก็ต้องเอาไปแจกใหม่อยู่ดีอะไรเงี้ยก็คือเหมือนพอเรามีฐานแฟนใช่ไหมแล้วยิ่งแบบมันถูกฐานอ่ะคือเป็นกลุ่มแบบวัยรุ่นสนุกใช่ไหมพอผมโปรยไป100 อันปุ๊บแม่งก็มีแบบเด็กวิ่งกลูขึ้นมาหยิบอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็แจกหมดอยู่ดีมันก็ไม่ได้แบบว่าไปเททิ้งอะไรให้แบบว่าไอ้ดราม่าเนี่ยมันมีอย่างนี้มากกว่าคือผมอย่างไอ้พวกคลิปแจกจูบแจกซีรีส์วายอะไรเงี้ยมันมีคนมาดราม่าว่าแบบเฮ้ยนี่คุณกำลังฟีลแบบเหยียดเพศฟีลแบบว่าคุณทำให้คนแบบเหยียด LGBT หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าเฮ้ยใน mindset ของผมเนี่ยมันไอ้เหี้ยรถขยะมาว่ะพี่ผมเอาขยะไปทิ้งก่อนนะได้กำลังจะเข้าดราม่าเลย
อ่ะ ดี เดี๋ยวเราพักตรง ดี เดี๋ยวนะตะกี้มันตอนไหนนะดราม่าเรื่องจูบซีรีส์วายสรุป โอเค คือว่าสถานการณ์ของบ้านกูเองตอนนี้ก็คือเรา อืม เล่นคลื่นอันใหญ่มาแล้วเราแฮปปี้กับมันมากแล้ว ตอนนี้เราก็พยายามจะเมนเทนอยู่ให้ได้ โดยการมีการลดสเกลบริษัท แล้วก็ โอ้ พยายามจะคัมอัพ ไม่ อะไรมาเรื่อยๆหมายความว่าที่ผมถามไปตอนแรก คุณ อืม ไม่ได้มีแพลนว่าอันนี้เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหญ่มากคือ คุณก็มีไอเดียอะไรคุณก็ลอนช์ออกมา ดูว่าอันไหนเวิร์กไม่เวิร์ก มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพี่ คือในไซเคิลของคอนเทนต์อ่ะมันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าในธุรกิจอ่ะแม่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คือยกตัวอย่างเช่น ผมเปิดไอคอนเทนต์ครีเอเตอร์ใช่ไหมแม่งก็จะเป็นทาร์เก็ตมันคือวางคอมโพสิชันตัวเองให้เป็นนักสร้างสรรค์สื่อศิลปะร่วมสมัย ที่อยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยรู้จักคอนเทม p o r a r y art ก็คือแบบศิลปะสมัยใหม่อ่ะซึ่งผมก็เอามาจับกับบ้านกูเอง แล้วก็จัดอีเวนต์สิงหาเนี่ยคือผมมีโพสต์โปรโมทไปแล้ว ก็จะเป็นอีเวนต์ที่แบบว่าเอาศิลปะเชิงลึกแบบคอนเทม p o r a r y กับเอาความแมสของบ้านกูเองเนี่ยมาเจอกัน แล้วทำให้ศิลปะมันเข้าถึงง่าย เอาทุกคอนเนคชันที่ตัวเองมีอ่ะเชิญอินฟูมานั่นนู่นนี่เชิญศิลปินเดอดังๆมานั่นนี่ทำตลาดทำเอ็กซิบิชันทำเวิร์กช็อปหาว่าตรงไหนแม่งสร้างเงินได้บ้างนั่นนี่อะไรเงี้ยอันนี้เป็นอีเวนต์สิงหานี้ก็เนี่ยขยายสเกลกลายเป็นจัดอีเวนต์ซึ่งเอสเคิร์ฟใหม่ของบ้านกูเองเนี่ยมันคือการจัดมินิอีเวนต์อย่างที่หลายๆคนเห็นไม่แน่ใจเคยเห็นไหมก็คือเป็นคลิปสั้นที่เป็นประกวดความเบียวอันนั้นเนี่ยคือเราไปคอลแลบกับแบรนด์ชานมแบร์เฮาส์อย่างเงี้ยคือเขามีโจทย์มาว่าอยากได้ทาร์เก็ตเป็นคนที่เป็นเด็กกลุ่มเบี้ยวอะไรเงี้ยกลุ่มแบบชอบอนิเมะมังงะอะไรเงี้ยเพราะกลุ่มเนี้ยคือแม่งสเปนเงินของจริงใช่ไหมแบบว่าซื้อการ์ดซื้ออนิเมะอะไรเงี้ยผมก็ไปวาง strategy ต่างๆว่าเราจะทำยังไงให้คนเนี่ยแม่งกระโดดจากออนไลน์มาออฟไลน์ให้ได้ก็จัดเป็นอีเวนต์แบบใครเบียวมาเอาชานมไปอันนั้นคือผมก็ชวนพี่บวงไปด้วยคลิปนั้นใน TikTok ตอนนี้ 5.5 ล้านวิว เชี่ย มีพี่บวงเป็นบิ๊กโบทำนิ้วอย่างนี้อยู่ในคลิปนั่นแหละคือเราก็ทำเป็นอีเวนต์เพื่อให้คนมาพอคนมาปุ๊บเราเก็บสแตทได้คือเราในตอนสมัครใช่ไหมเราก็รู้แล้วใครมาบ้างเป็นเพศชายเพศหญิงเพศ LGBT อายุเท่าไหร่ชอบกินเมนูอะไรสนใจในอะไรเนี่ยมันมี Data 200 คนเนี้ยที่แม่งตรงกลุ่มเป้าหมายได้แน่ๆส่งให้ลูกค้าได้อย่างเงี้ยแล้วในงานก็คือแบบว่าประกวดพอมันประกวดคนมันมายำรวมกันแล้วเนี่ยแม่งกลายเป็นไม่ใช่เราหัวเดียวคือทุกคนแม่งคือครีเอเตอร์ให้เราผมก็คือจบมา5 EP เลยวันเดียวถ่าย5 EP แล้วแม่งก็แบบว่ายอดสวยทุกอันอย่างเงี้ยแล้วก็ร้านก็ขายของหน้าร้านได้ทันทีเห็นไหมแบบว่าไปกัน200 คน100 คนก็ซื้อน้ำแดกแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเก็บสแตทมานั่นนู่นนี่แล้วแถมฟรี awareness ก็คือ200 คนนั้นมันไปอ่ะมันก็ต้องอยากถ่ายคอนเทนต์ของมันเองแม่งก็กระจายเราไปอีกอันนี้แหละแม่งคือ S curve ใหม่ผมที่แบบว่าสร้างแพทเทิร์นเนี้ยเอาไปขายลูกค้าต่อเพราะเราเก็บ Data หมดแล้วนี่ว่าเราทำแล้วมันได้อะไรหน้าตาแบบไหนผมก็เอาเนี้ยไปขายต่อตอนนี้ก็กำลังทำอีกอีเวนต์หนึ่งอยู่เป็นสปอยก็คือแบบชื่อเป็นคอสเพย์เป็นไวฟุเป็นแบบว่าเป็นคำว่าไวฟุพี่เคยได้ยินไหมเป็นแบบว่าไม่ใช่เอ้ยมันเชื่อมโยงไปยังไงวะไวฟูแปลว่าภรรยาไงใช่ภรรยาก็ต้องโดนปี้ไม่ใช่เหรอภรรยาไม่ต้องปี้ก็ได้โดนปี้เลยเฮ้ยภรรยาไม่ต้องปี้ก็ได้เหรอภรรยาไม่ต้องปี้ก็ได้แล้วก็จดทะเบียนสมรสมันนับเป็นภรรยาไงใช่ไหมก็โดนปี้ไงก็ไม่ต้องปี้ก็ได้ก็แค่จดทะเบียนสมรสก็ไม่ต้องปี้ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเกิดอะไรขึ้นก็คือโดนปี้มีผู้หญิงบอกว่าแบบเฮ้ยเราจะจดทะเบียนสมรสกับเธอแต่เราจะไม่ยอมโดนเธอปี้นะเพศชายก็อาจจะไม่ค่อยอยากจดไหมสมมุติผมเป็นเพศชายอยู่อเมริกามีผู้หญิงคนนึงบอกว่าจะให้เงินผม2 ล้านบาทถ้าจดทะเบียนสมรสกับฉันเกี่ยวกับเรื่องเย็นไหมไม่เกี่ยวแต่ว่าเราก็เป็นภรรยาถูกอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าก็ไม่ต้องเกี่ยวกับเย็ดก็ได้ไวฟุใช่ไหมก็นั่นแหละก็เป็นแบบให้ประกวดคอสเพลย์เป็นตัวละครที่เราจะชอบอันเนี้ยแล้วก็จอยกับแบรนด์หนึ่งไว้กำลังจะเกิดขึ้นสิ่งนี้อะไรเงี้ยแข่งกันประกวดไวฟูสไตล์อะไรอย่างนั้นซึ่งมันก็มีแพทเทิร์นแบบเนี้ยที่S curve ใหม่ของบ้านกูเองคือมันจะไม่ใช่แค่คอนเทนต์ในช่องแต่มันจะจัดมินิอีเวนต์แล้วก็สามารถสร้างเงินกลับไปกลับมาได้คิดว่าช่วงที่ผ่านมาช่วงไอ้ทำอัลบั้มเนี่ยเดี๋ยวนะรอพี่บวงก่อนพี่บวงคุยกับอีโกอยู่คือผมเนี่ยคิดว่าไอ้คำว่าถูกหรือผิดเนี่ยแม่งอยู่ที่ว่ามันหมวกไหนคือเวลาเราบอกว่าถูกหรือผิดเนี่ยอยู่ในหมวกของกฎหมายอยู่ในหมวกของศาสนาอยู่ในหมวกของจริยธรรมแม่งมีหลายหมวกมากแล้วคำว่า
3อย่างเนี้ยแม่งอยู่ในประเทศไหนอีกใช่ไหมกฎหมายประเทศนี้กับกฎหมายประเทศโน้นที่นี่ก็ตีกะหรี่ผิดที่นู่นตีกะหรี่ไม่ผิดอะไรเงี้ยเนอะไหมศาสนานี้ได้ศาสนานั้นไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหรือต่อให้เป็นกฎหมายก็แล้วแต่เนี่ยแม่งก็เป็นอะไรที่แบบกว่ามันจะไปถึงขั้นเป็นกฎหมายได้เนี่ยแม่งอาจจะหลุดสโคปอะไรหลายๆอย่างไปแล้วกว่าจะเสนอกันผ่านเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมมันมีกฎอยู่ข้อเดียวในชีวิตผมเลยคือแม่งมีคอนเซนต์มีคอนเซิร์นหรือเปล่าแค่นี้เลยคือมีคอนเซนต์คือมีการยินยอมพร้อมใจไหมและมีการคิดวิเคราะห์แล้วไหมว่าไอการยินยอมพร้อมใจนั้นอ่ะแม่ง make sense อ่ะซึ่งถ้าผมโอเคกับ2ข้อนี้แล้วทุกเรื่องแม่งทำได้ไม่มีผิดเพราะว่ามันต้องไปผิดสักหมวกไหนหมวกหนึ่งอยู่แล้วแต่สำหรับผมแม่งไม่ผิดยึดแค่ข้อนี้เลยเพราะนั้นไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรเนี่ยถ้าผมเชื่อแล้วว่าผมมอง2ข้อนี้ละเอียดแล้วแม่งจบคือไออย่างสมมติแจกวายอย่างเงี้ยใช่ไหมมันมีคนมาดราม่าว่าแบบมันเป็นการล้อเลียนLGBT ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมบอกว่าเอ้ยแต่สำหรับผมเนี่ยก็คือผมจูบกับผู้ชายได้ไงแบบผมไม่ได้ซีเรียสก็จูบกับผู้ชายแล้วมันก็แบบก็โอเคก็ตลกดีอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแต่คุณเห็นคอมเมนต์ไหมแม่งแบบคอมเมนต์แม่งแบบล้อเลียนรูปล้อเลียนรูปมีมเกย์รูปแบบเห็นขี้อะไรเงี้ยแบบอีโมจิอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็ฟีลแบบเอ้าก็กูไม่ได้ทำคือกูแค่ในคลิปคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ดิในคลิปกูแค่จูบอะไรเงี้ยนึกออกไหมกูจูบของกูอะไรเงี้ยเขาก็บอกประมาณแบบแต่ว่าไอคนมันคอมเมนต์แบบนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าแล้วเขาก็บอกว่าผมเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อความตลกใช่ไหมผมว่าว่ะเราก็สร้างขึ้นมาเพื่อความตลกนะก็ใช่แต่ผู้ชายที่เป็นสเตทจูบกันมันก็เลยตลกไงเพราะว่าเขาไม่ใช่เกย์ไงถ้าเกย์จูบกันมันก็ไม่ตลกไงมันก็เสียวๆแต่พอไปใช่แต่พอผู้ชายจูบกันก็เลยตลกผมก็เริ่มไม่ชัวร์ว่าไอ้เหี้ยไอคอนเซนต์คอนเซิร์นของตัวเองเนี่ยแม่งถูกจริงป่าววะเพราะว่าเขาดีเฟนต์มาแบบนี้เขาดีเฟนต์มาแบบนี้เขาดีเฟนต์มาว่าก็คุณทำเพื่อความตลกคุณกำลังเหยียดเพศอยู่หรือเปล่าผมก็ว่ะหรือว่าเราไม่รู้ว่าคอมมูนิตี้ LGBT รู้สึกยังไงกับสิ่งนี้วะผมก็เลยสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาก็คือไปแจกไวน์เหมือนเดิมแต่ว่าเราเนี่ยทำเป็นสมมุติว่าตรงกลางเนี่ยมันจะเป็น LG ใช่ไหมแล้วผมกับน้องชายเนี่ยยืนอย่างนี้แล้วผมยื่นไมค์สัมภาษณ์เขาว่าคุณคิดยังไงกับทุกวันนี้ที่มีซีรีส์วายเกิดขึ้นผู้ชายจูบกันแต่ว่าเขาเป็นสเตทนะคุณคิดยังไงกับทุกวันนี้ที่มีมีมเกย์เกิดขึ้นผู้ชายเล่นจิ้นเกย์กันขำๆเนี่ยคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้เขาบอกว่าก็ดูแบบฟินดีเขาก็ชอบดูเป็นยุคสมัยใหม่ผมก็จูบโชว์แม่งเลยต่อหน้าแบบมึงชอบใช่ไหมกูจูบโชว์เลยทำอย่างเงี้ยไป3คู่คือสัมภาษณ์3คนในคอมมูนิตี้ LGBT ก็บอกว่าฉันโอเคที่จะเห็นผู้ชายจูบกันก็ฟินดีอะไรเงี้ยแล้วกูก็จูบโชว์สรุปคือผมทำเหมือนเดิมแต่ผมตอกย้ำว่าสิ่งที่กูคิดถูกแล้วเพราะแม่งมีกลุ่ม LGBT บอกว่าเขาให้ทำนึกออกไหมซึ่งคนที่กำลังแบบว่าโวยวายพวกนี้คือจริงเขามี mindset ที่คิดบวกนะคือเขาต้องการจะทำให้เราไม่ไปกดทับเพศอะไรนึกออกไหมแต่กูก็กำลังทำให้ดูว่าแต่ไอเพศเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสกับกูไงเขาก็โอเคนึกออกไหมเพราะว่าคนที่พูดเนี่ยก็อาจจะเป็นสเตทด้วยซ้ำไปไม่รู้แค่คิดแทนผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นเพศอะไรนะแต่เขาว่าผมแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยทำคลิปอีกโปรเจกต์นึงเพื่อตอกย้ำว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกจริงไหมวะซึ่งมันอาจจะเป็นกลุ่มเป้าหมายเล็กมากแค่3คนเองแต่3คนนี้มันอนุญาตให้กูทำกูก็ทำแค่นั้นเลยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่แบบผูกในตัวเราว่าสิ่งที่เราทำมันถูกในคลิปของเราอะไรเงี้ยมันอาจจะผิดในคลิปอื่นก็ได้เพราะว่าอาจจะไปสัมภาษณ์เจอคนอื่นแล้วเขาบอกเขาไม่โอเคก็ได้นึกออกไหมอะไรอย่างนั้นเพราะมันก็เลยเป็นเรื่องปัจเจกอะไรเงี้ยซึ่งความพีคคือล่าสุดผมไปหอศิลป์ด้วยแล้วผมก็เห็นห้องผลงานศิลปะห้องหนึ่งเจ๋งมากเลยคือเขามีผ้าถุงวางไว้และเขียนว่าถ้าผู้ชายจะเข้าไปดูเนี่ยต้องใส่ผ้าถุงด้วยแบบผู้ชายที่รักต่างเพศก็คือสเต็ปที่เป็นผู้ชายเห็นเมื่อวานเลยที่มันมีโพสต์ที่เป็นไวรัลด้วยนั่นแหละผมก็เห็นผมว่าเฮ้ยไอเดียดีว่ะเพราะว่าเหตุผลเนี่ยมันคือว่าเขาอยากจะให้ผู้ชายเวลาที่ผู้ชายไปวัดแล้วผู้หญิงต้องใส่ผ้าถุงโดนบังคับใส่ผ้าถุงมาตลอดชีวิตมึงเคยบ้างไหมพอเจอวันที่มึงต้องใส่ผ้าถุงมึงรู้สึกยังไงมึงรู้สึกแปลกไหมว่ามาบังคับมึงทำไมอะไรเงี้ยผมเฮียไอเดียแม่งดีว่ะน่าสนใจเว้ยผมก็เลยใส่ผ้าถุงแล้วถ่ายรูปลงเว้ยแม่งมีคนมาคอมเมนต์ว่าขอบคุณนะที่มาดูงานเราแม่งคือใครรู้ป่ะแม่งคือคนที่ด่ากูในคลิปที่แจกวาย
แบบไอ้เหี้ยคือแม่งบังเอิญมากอ่ะก็เลยแบบว่าคือที่จริงอ่ะแค่บางทีเราเห็นต่างกับคนบางคนอ่ะไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้อยู่พวกเดียวกันเว้ยคือจริงสุดท้ายแล้วเราเป็นคนที่แบบพยายามจะทำให้สังคมมันดีขึ้นเหมือนกันมีทัศนคติที่ดีเหมือนกันแค่ในอินดีเทลจริงๆอ่ะแม่งเห็นไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยไอคนนั้นมันมองว่าผู้ชายเล่นเกย์กันแม่งคือแบบว่าล้อเกย์ผมมองว่าผลงานเขาดีนะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วแม่งคือแบบเป็นพวกเดียวกันอะไรเงี้ยนั่นคือวิธีการรับมือดราม่าของผมคือ1คือการมองว่ามีคอนเซนต์มีคอนเซิร์นไหมสำหรับตัวเราเองและผู้ที่เรากระทำด้วยกับ2คือมองว่าไม่มีใครเป็นพวกอื่นทุกคนแม่งเป็นพวกเดียวกันแค่เรามองอะไรต่างกันหรือเปล่าแค่นั้นเองถามพี่บิ๊กถ้าสมมุติว่าพี่บิ๊กไปเจอเหตุการณ์แบบนี้พี่บิ๊กจะเลือกใส่ผ้าถุงไหมพี่บิ๊กเห็นภาพนั้นยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลยอันนี้แบบว่าเฟรชเลยข้อมูลใหม่เลยคือมันเป็นเหมือนนิทรรศการจัดแบบงานศิลปะอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีผลงานชิ้นหนึ่งก็คือมันเหมือนมันเป็นป้ายแปะไว้ข้างหน้าแล้วก็แปะว่าอันเนี้ยผู้หญิงเข้าได้กับ LGBT เข้าได้แต่ถ้าเป็นผู้ชายที่เป็นสเตรทอ่ะถ้าจะเข้าไปดูเนี่ยต้องใส่ผ้าถุงเข้าไปreverse sexist โอเคถ้าสมมุติเป็นพี่บิ๊กเจออันนี้พี่บิ๊กจะเข้าไปดูแล้วใส่ผ้าถุงไหมหรือว่าพี่บิ๊กเลือกที่จะทำยังไงผมก็ดูว่าสิ่งของข้างในเนี่ยน่าสนใจไหมผมจะพร้อมเหนื่อยไหมตามกฎของคุณอ่ะถ้าเกิดว่าผมอยากเข้าไปดูข้างในอ่ะผมก็สวมไปง่ายๆผมก็ชิวๆผมอยากเข้าไปดูแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เป็นคนอยากดูผมอาจจะแบบว่าเอากูยืนรอข้างนอกก็ได้นะถ้าเกิดว่ากูต้องแบบก้มลงไปใส่ของแบบขี้เกียจอ่ะมันก็อยู่ที่ว่าข้างในมันน่าดูไหมอันนี้คือคำถามผมนะตอบถูกไหมเนี่ยผมตอบคำถามถูกไหมน่าสนใจนะคือมันเป็นคำถามที่แบบว่ามันก็คงไม่มีคำตอบที่ถูกใช่อยู่ที่ว่าพี่อยากดูไหมนะก็สำหรับผมก็คิดแบบพี่บิ๊กนะคือผมรู้สึกว่าถ้าข้างในมันแบบเราอยากเข้าไปดูอ่ะแล้วก็ไม่มีปัญหาที่จะทำตามกฎที่เขาแปะเอาไว้ถ้ามันไม่แบบเหลือบากกว่าแรงคือถ้าเขาไม่ได้บอกว่าถ้าเป็นผู้ชายอยากเข้าก็ตัดแขนข้างหนึ่งอันนั้นมันก็เกินกว่าที่เราจะทำไหวไงแต่ว่าถ้าแค่ใส่ผ้าถุงแล้วไม่มีปัญหาก็ใส่ก็เข้าไปหรือว่าถ้าสมมุติเราไม่ได้อยากเข้าไปดูเราก็รอข้างนอกมันก็คงจะจบแค่นั้นแต่ว่าผมว่าอันเนี้ยคือมันมีออปชันให้เราเลือกไงว่าเราอยากเข้าไปได้ไหมแต่ว่าไอ้ที่มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อหรือว่าต้องการจะพูดถึงอ่ะบางทีอ่ะมันมีสถานที่บางสถานที่อ่ะอย่างเช่นวัดทางตอนเหนือที่เมื่อก่อนอ่ะเขาจะแปะป้ายไว้เลยว่าผู้หญิงห้ามเข้ามันคือการห้ามเลยนึกออกใช่ปะมันเหมือนว่าแบบแล้วถ้าสมมติฉันเป็นผู้หญิงฉันอยากจะเข้าไปคือเข้าไม่ได้เลยเหรอโดนห้ามเลยมันก็เลยอาจจะเป็นอารมณ์ว่าคือมันมีกฎข้อบังคับของสถานที่บางสถานที่ที่มันปฏิบัติกับเพศแต่ละเพศต่างกันโดยสิ้นเชิงอยากให้เพศชายได้รู้บ้างว่ามันเป็นยังไงใช่อันนี้อย่างที่พี่บิ๊กบอกก็คือถ้าสมมุติว่าเพศชายอยากเข้าไปอย่างน้อยๆมันยังเข้าไปได้ไงก็คือเรามีออปชันในการใส่ผ้าถุงไงไอคอนเทนต์ที่น็อตทำกับเพื่อนรุ่นน้องมอสใช่ไหมใช่ใช่แล้วเวลาเราจูบกันนี้เราแบบจูบมันขยับแลกลิ้นไหมอ่ะมันมีเดี๋ยวขยับไหมเพราะจูบไปหลายทีทำไปหลายเทคจังหวะแบบจูบแบบอย่างนี้ไหมมันแบบมันเริ่มเสียวอ่ะมันเริ่มเสียวมันแบบใช้ลิ้นไหมอะไรเงี้ยไม่ก็เห็นชัดอยู่ว่าไม่ได้ใช้อ่ะพอลิ้นฝีปากมันโดนกันบางทีมันสปาร์กไงมันเกิดความเสียวไงไม่นะพี่ไม่นะเพราะว่าผมว่ามันอยู่ที่ว่าเรามีรสนิยมแบบไหนแหละคือผมแบบชอบผู้หญิงไงแต่ผมคิดว่าเหมือนกับเรื่องเดิมว่าเรื่องหมอยกับผมอ่ะที่ผมมองว่าที่จริงมันก็คือขนเหมือนกันอ่ะแต่ว่าเราอาจจะโดนแบบอาจจะโดนค่านิยมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันปลูกฝังเรามาว่าที่จริงเท้ามันต่ำกว่าหัวอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเห็นว่าฝรั่งที่มันเป็นรายการ The Voice แม่งใช้ตีนกดปุ่มปึ้งหมุนมาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบ้านเราใช้ตีนกดมึงโดนทัวลงแน่อะไรเงี้ยผมเลยมองว่าถ้าเราจับมือได้อะเราก็น่าจะเอาปากชนกันได้บางคนอาจจะมองเรื่องไฮยีนอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยที่ว่าถ้ามือมึงจับขี้มามึงคงจับมือกันไม่ได้อะไรเงี้ยเรื่องน้ำลายเป็นอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเกิดมองว่ามันเป็นบอดี้เหมือนกันผมว่ามันชนกันได้คือดูจูได้เพื่อนกันผู้ชายดูจูได้ถ้าอยากจะทำคือมันเหมือนเรื่องเดียวกันกับสายผ้าถุงก็น่าดูดไหมล่ะมีอะไรมาแลกไหมล่ะคือในงานสมมุติว่าในงานมันน่าดูมากพี่เลยยอมใส่ผ้าถุงเข้าไปถ้าเพื่อนบอกว่าเอ้ยกูสามารถทำให้พ่อมึงป่วยให้พ่อมึงหายป่วยเป็นมะเร็งได้ตลอดชีวิตเลยมึงดูดไหมถ้าเรารักพ่อมากเราจะดูดแต่ถ้าเราไม่รักพ่อเราก็อาจจะไม่ดูด
มันก็อยู่ที่ว่าเราต้องการไหม ไอ้เงื่อนไขพลังพิเศษรักษามะเร็งนี่มันไม่เอาเข้ามานี่แล้วเอาแบบว่าเพื่อนคุยเดินคุยกันอะแบบเพิ่งไปเล่น .A มาแล้วก็ ก็ นั่ง เหมือนจับมืออ่ะดูจูมันก็เหมือนจับมือมันอวัยวะเจอกับอวัยวะใช่ไหม มันใช่ มันก็ได้ ถ้าผมอยากทำไง จับมือผมจับได้ไหมได้ อ่ะผมจับได้ ผมจับมือได้ แต่ผมดูดจูไม่ได้อ่ะผมบอกเลย อ่า ผมไม่รู้ว่าเส้นนี้มัน มันเป็นเพราะ มา ว่า ตรงไหนอะเส้นมันอยู่ตรงไหนอะ ไม่มีเส้น เส้นคือมีแค่คอนเซนต์หรือคอนเซิร์นหรือเปล่า แค่นี้เลย คือคุณจะดูดจูเพื่อนก็ได้ อันนี้คือสำหรับผม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การดูดจูเนี่ยเราบอกว่ามันไม่ได้ เพราะอะไร ไม่รู้ พี่ลองหาคำตอบดู มันเป็น คือถ้าถามพี่เนี่ยพี่จะมองว่าอวัยวะแต่ละส่วนในร่างกายมันมี value ต่างกัน ฮะ แล้วมือเนี่ยกับมือมันจับกันได้เพราะว่า value ในสังคมก็คือมันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าแบบเอาจูไปต่อกับจูมันไม่ได้ละในแบบอย่างน้อยๆก็คือในที่สาธารณะนึกออกปะถ้าเรามองแบบสำหรับคนทั่วไปอ่ะ กลายว่ามันมีเรื่องสังคมไงใช่ไหมคือพี่เอาจูชนจูไม่ได้ เพราะมันมีสังคมกำหนดมันเหมือนกับว่าอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเรากินซีเรียลตอนเช้าอ่ะเพราะว่าสื่อมันบอกมาว่ามึงต้องกินซีเรียลตอนเช้าแต่จริงซีเรียลแม่งแดกตอนไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยสรุปคือ แล้วเส้นของน็อตอะมันขีดตรงไหนนะ มีคอนเซนต์มีคอนเซิร์นไหมถ้าผมมีคอนเซนต์ว่าอยากจะเอากระจูไปชนมันมีคอนเซนต์ว่าอยากจะเอากระจูไปชนผมจบ ใช่ไง คอนเซิร์นว่ามันก็จบไงแต่ว่าการที่เราจะระบุเพศความทางแบบรสนิยมเราระบุยังไงถ้างั้นอะระบุว่าผมมีความต้องการทางเพศแบบไหนเหรอเราเป็นสเตรทเราเป็นใช่ฮะไบหรือว่าเราเป็นอะไรมันยังไงคือผมว่าเพศไม่เท่ากับสภาพนะคือถ้าเพศสภาพเนี่ยคุณเกิดมาเป็นยังไงคุณก็เป็นแบบนั้นคุณเกิดมามีจูคุณเป็นผู้ชายเกิดมามีจิ๋มเป็นผู้หญิงแต่เพศไม่เท่ากับสภาพแบบหมายถึงว่าเพศไม่ใช่ตัวกำหนดรูปลักษณ์และการกระทำของคุณคือต่อให้คุณจะเป็นกระเทยคุณก็คบกับผู้หญิงได้มันไม่เกี่ยวว่าคุณไปทัดร่างผู้หญิงไม่ได้เลยผมเป็นผู้ชายผมก็เอาปากไปชนกับผู้ชายได้แม้ผมไม่ได้มีรสนิยมอยากจูบปากกับผู้ชายนึกออกไหมแล้วเพศมันลื่นไหลตอนเด็กมึงอาจจะเคยเป็นทอมโตขึ้นมามึงสาวแตกมีผัวก็ได้มันเลยผมอะผมวดมาแล้วมันมีแค่2ข้อนี้มีคอนเซนต์มีคอนเซิร์นไหมแค่นี้เลยทุกเรื่องทำได้บนโลกพี่บวงมีคำถามไหมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีคำถามมันก็อันนี้มันจำเป็นต้องมีคำถามด้วยเหรอมันเป็นเรื่องของแบบส่วนบุคคลไงแต่ละคนมองต่างกันแต่มันไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วล่ะเขาเรียกว่าคำตอบเมื่อกี้ที่ผมถามไปคือไม่เสียวนะจูบกับผู้ชายคือเราไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องเกย์ด้วยซ้ำมองว่าเป็นเรื่องเกย์ไหมผมว่ามันก็อินเตอร์เซ็กเพราะว่าเกย์มันจูบปากกับผู้ชายผู้ชายมันจูบปากกันคนที่เป็นเกย์มันจูบปากกันไงผู้ชายกับผู้ชายถามว่าเกี่ยวไหมก็เกี่ยวก็อินเตอร์เซ็กเชื่อเริ่มสับสนแล้วเริ่มงงหรือผมเบลออยู่คนเดียวไม่งงนะพี่บิ๊กมันก็ถือเป็นแบบว่า two consent adult ไงอยากจะทำอะไรก็ได้สมมตินะสมมติว่ามีtransgender สวยเลยสวยเหี้ยเลยดูยังไงก็ผู้หญิงหีนี่คือหีหนังท้องเลยคือเขาเอาหนังท้องมาเอาหนังท้องมาทำเป็นกลีบจิ๋มสวยเหี้ยเลยสวยมากถามว่าผมอยากเย็ดไหมก็อยากแม้ว่าเขาจะเคยเป็นผู้ชายมาก่อนเพราะว่ารสนิยมทางเพศของผมมันเป็นสเตตทางด้านรูปร่างหน้าตาว่าผู้หญิงสวยไงแต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบว่าโหแบบกลายเป็นสัตว์ประหลาดมาเลยต่อให้เป็นผู้หญิงผมก็ไม่ได้มีอารมณ์ด้วยเพราะมันคือเรื่องรูปลักษณ์ไงมันเลยไม่ได้แปลว่าผู้ชายแปลว่ามันไม่ได้แปลว่าผู้ชายที่แบบว่ามีอะไรกับตุ๊ดกับเกย์เนี่ยจะต้องเป็นเกย์ผมเข้าใจอันนี้ผมเข้าใจก็คือแปลว่าอะไรมัน attract เราผมสงสัยข้อก่อนอันนี้ก็คือว่าสมมติว่าผมดูดกระดอและกระโปรงพี่บวงด้วยความอร่อยเนี่ยเป็นเกย์ไหมเป็นเกย์ไหมพี่รู้สึกดีไหมล่ะรู้สึกแบบรู้สึกเศร้าไม่ถ้าเศร้าก็แปลว่าบอกด้วยความอร่อยอยู่เลยพี่บิ๊กแต่อร่อยอ่ะแต่เศร้าผมว่ามันอยู่ที่เรานิยามตัวเองมากกว่าว่าเรานิยามตัวเองว่าเป็นเพศอะไรไม่เกี่ยวว่าเรารู้สึกยังไงด้วยซ้ำเราอยากจะนิยามตัวเองว่าเป็นอะไรมากกว่าคือเรียกว่าสำหรับน็อตเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับคนอื่นหรอกมันอยู่ที่คน2คนแหละประมาณนั้นชี้ผมไม่อยากเมื่อกี้มีคำถามน่าสนใจว่าถ้าสมมุติว่าสังคมไม่เกี่ยวมันอยู่ที่คน2คนนี้คือพ่อลูกก็ถือว่าโอเคถ้าเขาคอนเซนต์
มันก็ไม่มีคอนเซิร์นไงคอนเซิร์นทางความถูกต้องอ่ะว่าแบบเด็กคนเนี้ยมีเซ็กกับมึงเพราะมันมีคอนเซนต์จริงๆหรือมันโดนกรูมมิ่งมาโอ้ถ้าอย่างนี้มันก็ทุกเคสแล้วปะก็คือเอ้ยคุณเป็นเกย์จริงๆหรือว่าจริงๆคุณเป็นเกย์เพราะว่าสื่อมันหล่อหลอมมาคุณไปดูซีรีส์วายจนเป็นซึ่งที่จริงแล้วอ่ะถ้าไม่ได้มีกรอบของสังคมของมนุษย์กำหนดอ่ะการมีเซ็กกับพ่อของลูกอาจจะไม่ผิดก็ได้อย่างที่สัตว์ตัวอื่นๆมันทำได้แต่พอมนุษย์อ่ะมันมีสมองที่แบบคิดเยอะกว่านั้นมันมีกรอบของศาสนากรอบของสังคมกรอบของกฎหมายเข้ามามันเริ่มมีตัดสินแล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดซึ่งเวลาผมบอกว่าการพ่อลูกกันมันผิดเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยโดนชุดความคิดนี้กรอกมาแล้วว่าพ่อลูกทำกันไม่ได้เพราะว่าผมโดนกล้องเรคคอร์ดไว้ว่าผมสามารถพูดอะไรได้หรือไม่ได้ถูกต้องไหมหรือการที่พี่พูดว่าอะไรมันทำได้หรือไม่ได้เนี่ยตอนมีกล้องกับตอนหลังกล้องก็อาจจะไม่เหมือนกันก็จริงเพราะเราโดนบางอย่างลังไว้อยู่เดี๋ยวอันนี้หนึ่งขออนุญาตถามย้อนไปเรื่องงานนิดนึงสรุปแล้วเราเรียนจบไหมเรามาทำไอ้ตรงบ้านเรียนจบใช่ก็คือเรียนจบปี 4แบบนั่งคุยโทรศัพท์ร้องไห้กับครูว่าแบบเหมือนครูมันคือจบทีสิทธ์ใช่ไหมคือผมมาทำทีสิทธ์แล้วก็ทำบ้านกูเองไปด้วยงานเยอะได้ตังค์ใช่ไหมผมเกือบจะไม่จบเพราะว่าผมไม่มีแฟลชไดรฟ์ที่ใส่งานทีสิทธ์ผมแบบไอ้เหี้ยคือมึงเอางานกูไปในแฟลชไดรฟ์ในที่ทุกวันนี้แม่งมี Google Drive มึงจะมาทวงแฟลชไดรฟ์กูทำเหี้ยอะไรนักหนาแล้วมึงเอาไปทำอะไรมึงเอาไปดูไหมมึงเอาไปเก็บไว้ไหนมึงอะไรไม่รู้แบบผมรู้สึกว่ามันงี่เง่าที่แบบโอ้โหเหี้ยงานเงินกูอยู่ตรงหน้าเนี่ยกูต้องมาเซฟงานใส่แฟลชไดรฟ์ให้มึงอะไรเงี้ยกูต้องไปหาซื้อแฟลชไดรฟ์อะไรเงี้ยนั่นแหละสุดท้ายก็แบบเหมือนระบายครูแบบร้องไห้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ต้องทำใส่อยู่ดีจบมาแบบนั้นแล้วมีแผนอะไรอีกในอนาคตไหมจะต้องแบบใหญ่กว่านี้ไหมบ้านกูเองที่ผ่านมาเนี่ยเราไปอยู่จุดสูงสุดของเราแล้วหรือว่าเราจะโตไปมากกว่านี้อีกแผนเรามีแบบว่าต้องวางล่วงหน้าไหมคือผมวางแผนไปแล้วว่าแบบบ้านกูเองมันจะเทิร์นไปเป็นสิ่งไหนคอนเทนต์ครีเอเตอร์จะโตยังไงจะโตยังไงอะไรเงี้ยมันมีการวางแผนไว้คร่าวๆแต่คือผมไม่ได้อยากจะโตใหญ่โตทำธุรกิจรวยอะไรเงี้ยไม่ใช่เพราะว่าที่จริงคือผมโชคดีที่เจอผู้วางแผนการเงินไวคือผมเจอแต่ตอนอายุ25ตอนที่โอกาสมันเข้ามาเยอะแล้วเรามีเงินเย็นเยอะๆแล้วเขาช่วยจัดสรรให้ชีวิตผมมันรอดไปยัน80แล้วตอนนี้คือชิลแล้วที่ไม่ต้องทำงานผมไม่ต้องทำงานตั้งแต่25แล้วแต่ว่าที่ทำก็คือเรารักในการทำงานเราชอบไม่เชิงคือเหมือนผมเสพติดการทำงานแบบว่าเหมือนไม่ต้องทำก็ได้แต่ก็ยังทำอะไรเงี้ยมันไม่ได้สนุกแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรแบบนี้เหรอรู้สึกว่าทำได้ดีแล้วก็ทำมันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือผมคิดว่าอินฟลูเอนเซอร์ยุคนี้ถ้ามันมีทีมมันไม่ได้ทำได้โดยง่ายคือเอางี้ผมไม่ต้องทำงานผมเท่าทุนถ้าผมทำงานเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแปลว่าถ้าเกิดมึงจ้างคนเนี่ยฟิกคอร์สเนี่ย3-4 แสนแค่ค่าคนเนี่ยมึงต้องหาเงินมาโปะให้ได้ไม่งั้นไม่ทำดีกว่าแปลว่ามันไม่ได้หาเงินก้อนนี้มาได้ง่ายๆชิวๆมึงต้องตั้งใจทำเต็มที่ตั้งใจไม่ใช่แค่ตั้งใจทำงานลูกค้าตั้งใจวางคอมโพสิชันของช่องให้แม่นให้ลูกค้าเห็นว่าของแบบไหนถึงจะมาลงมึงได้ตั้งใจปั้นยอดให้มันสวยมากพอที่ลูกค้าจะลงได้ตั้งใจทำในทุกอนูมันถึงจะทำต่อไปได้มันไม่มีทำชิวๆมันมีแต่มึงจะทำหรือไม่ทำเพราะนั้นถ้าทำเนี่ยแม่งคือมันหนักมันเหนื่อยมันยากใช่ซึ่งก็ยังเสือกทำอยู่ด้วยอันนี้ถามนิดนึงไอ้เรื่องที่ว่าไปลงทุนเนี่ยก็คือเราควบคุมเงินของเราได้ 100% คนอื่นแต่ไม่ได้ใช่ไหมแต่แค่เขามาแนะนำเพราะว่าอันนี้มันช่วงนี้เราจะเห็นข่าวเยอะแบบว่าพี่โน้ตเพิ่งโดนโกงไปหรือว่าแบบน้าต่อยไปลงทุนก็เสียไป10 ล้าน10 กว่าล้านอะไรเงี้ยเขาโดน2 รอบด้วยนะไอ้พี่โน้ตคือเมื่อก่อนเขาโดน10 ล้านแล้วก็โดนอีก100 ล้านแบบโหทำงานแต่คือเราไม่ได้ปล่อยให้คนอื่นเข้ามาแตะเงินเราได้แค่เราฟังเขาว่าเขาแนะนำอะไรแล้วเราจัดการเองเขาเนี่ยที่จริงเขาขายประกันแล้วทำของ AA ซึ่งแบบว่าเหมือนวันนี้เขาเป็นแบบเป็นใหญ่เป็นโตแล้วแต่วันนั้นเหมือนเขาเพิ่งเริ่มคือเมื่อก่อนผมไปถ่ายหนังแล้วเขาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับแล้ววันดีคืนดีเลิกเป็นผู้ช่วยผู้กำกับมาขายประกันเว้ยผมก็เลยสนใจว่าเฮ้ยเฮียอะไรวะผู้ช่วยผู้กำกับทำไมมาขายประกันวะผมเลยนั่งฟังเขาเว้ยแล้วก็แบบมันก็โอเคคือมันเป็น
คือเขาบอกตรงๆว่าอันเนี้ยมันทำได้อะไรไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยแล้วผมก็ซื้อประกันกับเขาแล้วเขาก็ช่วยดูเรื่องเงินให้อะไรเงี้ยมันจะมีประกันประเภทแบบประกันพ่วงการลงทุนอะไรเงี้ยที่แบบว่ามันจะอยู่ในพอร์ตของ AA อยู่ในพอร์ตของแบรนด์ประกันอะไรเงี้ยที่แบบถ้าเป็นก้อนเท่านี้ส่วนเนี้ยเอามาเป็นประกันอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปลงทุนในกองอะไรด้วยใครซึ่งแบบผมไม่มานั่งกดเองอยู่แล้วอ่ะก็คือให้ AA ให้แบรนด์ประกันทำให้อะไรเงี้ยในส่วนหนึ่งในส่วนอื่นก็แบบมีฟีโนมิน่าในส่วนอื่นก็มีแบบว่าเฮ้ยพอเรายิ่งมีโอกาสมากขึ้นอ่ะเราก็ยิ่งไปเจอการลงทุนใหม่ๆเช่นรู้จักพี่หมูชักแทงไหมรู้จักเขาก็จะมีแบบว่าให้หมูอูบีปะหมูอุกบีใช่คือเขาอ่ะก็จะมีหลายธุรกิจคือหน้าที่เขาคือเป็นนักลงทุนใช่ไหมทีเนี้ยมันก็จะมีการลงทุนกับบิตคอยด้วยที่ต้องการจะระดมทุนเงินจากนักลงทุนเยอะๆเพื่อเอาไปทำบิตคอยคือมันเป็นการขายแบบตั้งขายซื้อแบบที่ไม่เสียค่าแพลตฟอร์มแล้วเขาเอาเงินจุดหลัก 0.0001 แบบนั้นน่ะแต่แม่งทำรัวๆแล้วทำในไซส์เงินที่มันระดมทุนมาอะไรเงี้ยผมเลยเข้าอันนี้ไปอยู่ก้อนหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งก้อนนี้ก็ต้องเป็นระยะยาวก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะงอกเงยไหมแต่ว่ามันเป็นก้อนที่แบบก็เย็นๆอ่ะเป็นก้อนเย็นนี่เรื่องการลงทุนนะพี่บวงมีความคิดเห็นไหมเนี่ยเรื่องการลงทุนมีใครแนะนำไหมเนี่ยโอ้ยผมก็ไม่ได้เป็นคนแนะนำการลงทุนนะผมก็ถามแหละว่าอยากรู้เหมือนกันว่าน็อตลงอะไรยังไงบ้างคือเอาจริงผมไม่ได้อยากรู้ละเอียดผมก็ไม่ได้มีความรู้เยอะแต่ว่าแค่แบบมันตรวจสอบได้มันเช็คได้ว่าปีนี้โตไปเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มีกองที่แบบว่าอันนี้กองระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอะไรเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นระยะยาวว่าไอ้ที่ลงไปสักวันหนึ่งมันดันแบบว่าติดลบ 4-50% นี่ทำไงเกิดมันขาดทุนมันไม่ได้โตอย่างที่เราคิดคือแอคชั่นเท่ากับรีแอคชั่นมันมีความสมเหตุสมผลในตัวคือถ้าระยะสั้นมันก็ตัวอันที่เอาไปลงมันก็ make sense ในตัวมันเองอยู่แล้วว่าแบบความเสี่ยงแบบไหนที่เรารับได้ที่เราก่อนเราจะไปเริ่มทำไม่ใช่อยู่เราโยนลงไปเงินลงไปเลยคือถ้ามันเป็นความเสี่ยงสูงเราต้องรู้แล้วว่าเงินก้อนที่เอาไปลงมันไม่ใช่เงินที่เราเสียไม่ได้คือผมเสียได้เลยก้อนนั้นไอเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำอะไรเงี้ยถ้าเสี่ยงต่ำกองที่ลงมันไม่มีทางอยู่แล้วที่มันจะลบ 50% เป็นไปไม่ได้คือถ้าอันนี้มันยังลงทั้งโลกก็เละกันหมดไม่มีทางที่กูจะโดนคนเดียวแน่ๆอะไรเงี้ยนึกออกปะอะไรแบบนั้นต้องระวังนะการลงทุนในสมัยนี้นะอันตรายนะใช่แต่ว่ามันก็มีแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถืออยู่แหละคือผมคิดว่าบางทีเราคิดว่าธนาคารปลอดภัยแต่จริงธนาคารในเซาท์อีสต์เอเชียเล็กๆประเทศหนึ่งมันไม่ได้ปลอดภัยเท่าแอปฟีโนมิน่านะสมมติเราพูดชื่อแบบเป็นแอปการลงทุนที่ลงทุนกันทั่วโลกในแอปเนี้ยในองค์กรเนี้ยกับธนาคารที่ใช้อยู่แค่ประเทศนี้ประเทศเดียวพี่ว่าอะไรล้มง่ายกว่ากันเอาจริงพูดยากนะคือมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของไซส์เงินอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของเครดิตใช่คือเรามองไซส์เงินเนี่ยเราอาจจะมองได้ว่าถ้าสมมติไซส์เงินใหญ่แม่งก็ขโมยได้ไงมีอินเซนทีฟให้ขโมยใช่แต่ว่ามันเป็นองค์กรทางการเงินไงไม่ได้หมายถึงว่าเป็นใครก็ได้นะหมายถึงแบบเป็นองค์การทางการเงินเหมือนกันแค่มันไม่ใช่ธนาคารในประเทศไทยแค่นั้นเองอะไรแบบนั้นเพราะว่าไอ้ฟีโนมิน่าพี่ไม่รู้ว่าคือองค์กรเขาเนี่ยมันมีแบ็กอัพยังไงบ้างแต่อย่างน้อยๆในธนาคารมันมีแบ็กอัพระดับประเทศนึกออกปะแต่ธนาคารเนี่ยรับผิดชอบสูงสุดแค่2 ล้านนะต่อให้แบ็กอัพยังไงก็แล้วแต่เศรษฐกิจต้มยำกุ้งมาตุ้มธนาคารล้มธนาคารยื่นล้มละลายพี่ก็ได้ตังค์ไม่เกิน2 ล้านถ้าในธนาคารพี่มีมากกว่านั้นพี่ก็ได้คืนแค่2 ล้านนี่เป็นกฎหมายด้วยธนาคารน่าเชื่อถือยังไงเขาก็รับผิดชอบได้แค่2 ล้านแต่ว่าในตอนที่มันยังไม่ล้มเนี่ยเขาให้ดอกเบี้ยพี่0.เท่าไหร่0.2 0.1 0.1หรือไม่ถึงไม่รู้เท่าไหร่ในขณะที่เงินเฟ้อมันอาจจะ close to 10ถ้าเราอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราบอกว่าเราเงินเฟ้อประมาณ 5% คือเราหารเฉลี่ยกันทั้งประเทศคือเราเอาค่าของชีพเราไปวัดกับชายแดนได้เปล่าไม่ได้นะแปลว่าถ้าในกรุงเทพจริงๆมันต้องเยอะกว่า5มันต้องเป็นตัวพีคที่ดึงทุกอย่างขึ้นมาใช่ส่วนปริมณฑลมันอาจจะ3ก็ได้แบบใช่ไหมโอ้โหนี่คิดเยอะเลยเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำคอนเทนต์ให้วัยรุ่นดูแต่ว่าหลังบ้านนี่วางแผนชีวิตเยอะเหมือนกันนะผมเรียบร้อยหมดแล้วคือ
ตอนนี้ผมหยุดทุกอย่างได้เลย ทำนี่คือเพื่อความเซลล์ส่วนตัวความมันอย่างเดียว ทำเพื่อความโลภแบบว่าไม่รู้จักพอหยุดไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วเวลาเราทำอย่างเงี้ยเราดูเราอยู่กับตัวเลขอ่ะเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เราเห็นตัวเลข อันนี้โปรเจกต์นี้ไม่ปังโปรเจกต์นี้ไม่ไปเนี่ยเราเครียดไหมเราต้องแฮนเดิลกับเรื่องนี้หรือว่าแม่งชิลหรือว่ายากเป็นเรื่องที่ยากของเราอ่ะ ยากเครียดเหนื่อย ทำให้เราท้อไหมอยากหยุดทำไหมไอ้ประเด็นตรงนี้มันยากมันใหญ่ไปไหมสำหรับเรา ใช่เพราะว่าถ้าสมมติ อยาก แบบ หยุดใหญ่ ช่วงมันเครียดมันเหนื่อยแล้วเราหันไปเราก็เห็นว่าแบบเงินเราก็เยอะพอที่จะใช้ชีวิตได้แล้วทำไมถึงยังทำอยู่มัน ใช่บางทีก็ ผมก็ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกัน คือเหมือนผมก็นั่นแหละเป็นชีวิตที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบคนหนึ่งอ่ะก็แบบมันยังทำได้ก็เลยทำเกี่ยวไหมเพราะว่ามันจะเบื่อ คือถ้าสมมติว่าตอนนี้เราทำได้แต่ถ้าเราเลือกที่จะไปใช้เงินจุดหนึ่งมันก็เบื่อมันก็ไม่รู้จะทำอะไรอยู่ดีมันก็ต้องกลับมาทำงานอาจจะใช่คือด้วยความที่เราไม่รู้อนาคตด้วยไงถ้าผมเลิกผมอาจจะไม่มีความสุขเท่าทำก็ได้ แต่ถ้าหยุดมันคือหยุดนะกลับมาไม่ได้ง่ายๆนะเพราะว่าที่ทำตอนนี้ก็ไม่ได้ง่ายกว่าจะแฮนเดิลตรงนี้อยู่มันไม่ได้ง่าย ถ้าหยุดนึกว่าจะกลับมาได้ง่ายๆเหรอไม่ใช่นะเชื่อให้คุณน็อตขออนุญาตวิจารณ์ช่องพอดแคสต์พี่บ่วงควงกระดอหน่อยว่ามันมีอนาคตไหมในมุมมองของผมว่าคนทำคอนเทนต์ที่เป็นเจนอายุน้อยกว่าคือเราไม่ค่อยผมไม่ได้มีโอกาสคุยกับคนเจนข้างล่างที่อายุตามเราขึ้นมาเนี่ยผมว่าความคิดมันฉีกแตกต่างกันไปเยอะแล้วในมุมของคนรุ่นน้องมองงานรุ่นพี่แบบนี้นี่มันอันนี้พูดตรงๆได้นะไม่ชอบบอกได้นะผมว่าคือข้อดีอ่ะมันคือเรามีฐานแน่ๆซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้มันยากนะคือเมื่อก่อนอ่ะผมแบบผมปั้นช่องหลักล้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันคือทำเสิร์ฟลูกค้าพี่คือเราทำบิดว่าแบบทำยังไงให้มันได้เงินได้ดีที่สุดอ่ะใช่ไหมคือผมไม่ใช่สายแบบพรสวรรค์อ่ะที่แบบว่าพูดอะไรคนก็รักคนเอ็นดูคาแรคเตอร์ไม่ใช่คือผมมาวางแผนว่าผมจะต้องทำอะไรเพราะนั้นมันแบบการที่มีฐานแฟนที่พร้อมจะดูเราพูดอะไรก็ได้หลัก 4-5,000 คนตอนนี้กี่คนแล้วไม่รู้มันเป็นสิ่งที่วิเศษมากแล้วตรงเนี้ยมันเอาไปต่อยอดได้เยอะมากอย่างที่ผมบอกก่อนขึ้นไลฟ์ว่าแบบไอ้ที่เรามีเนี่ยมันเอาตัวเลขอะไรดึงมาได้ไหมแล้วมันจะต่อยอดไปได้อีกอะไรเงี้ยคือสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์คือความเป็นรูปแบบการทำลองพอดแคสต์คุยกันยาวๆ 3-4 ชั่วโมงผมไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมีตลาดมันจะมีคนดูเว้ยเพราะว่ามันไม่มีใครทำแบบว่าเป็นฟอร์มนี้แล้วมันก็ประสบความสำเร็จก็คือตอนแรกผมก็คิดว่าจะคุยกันแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่ว่าไม่ได้คุยกับพี่บวกนานนั่งคุยเพื่อนเก่าแบบชิวๆมันก็ไหลยาวไปกลายเป็นว่าถ้าเกิดทำแบบต่ำกว่า3 ชั่วโมงคนบ่นแล้วแบบเชี่ยมันหมดเร็วอ่ะเอาเยอะเลยก็ต้องมานั่งคุยกันยาวๆเลยมันก็แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยคุณคอนเซิร์นไหมคุณแบบคอมเมนต์ได้นะว่าผมว่าอันนี้แหละคือ value ที่สุดยอดพี่คือยุคนี้อัลกอริทึมที่สำคัญที่สุดคือ watch time ไม่เกี่ยวว่าคุณมีผู้ติดตามเท่าไหร่เพราะว่าอัลกอริทึมมันเปลี่ยนแล้วทุกวันนี้ดูได้เลยว่าทำไมมันถึงมีช่องที่ผู้ติดตามหลักร้อยหลักพันแต่มันมีล้านวิวทำไมมันมีช่องที่ผู้ติดตามล้านคนแต่ว่าคนดูก็หลักพันหลักหมื่นเพราะว่าเขาไม่ใช่ระบบกระจายคลิปไปให้กับคนที่ติดตามเขาเป็นระบบกระจายคลิปไปให้ใครก็ได้เป็นกลุ่มเป้าหมายเล็กๆแล้วกลุ่มนี้ดูจบไหมถ้าดูจบขยายไปกลุ่มกลางดูจบไหมไปกลุ่มใหญ่จบไหมไปกลุ่มใหญ่มากไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันเป็นระบบแบบนี้แปลว่าคุณจะมีผู้ติดตาม0ก็ได้แต่ถ้าคลิปนั้นมันเสิร์ฟให้500คนแรกดูแล้ว500คนนั้นดูจบมันก็จะไวรัลเพราะนั้นถ้าเกิดพี่ทำคลิป3 ชั่วโมงแล้วคนไม่ยังทนดูเป็น 4-5,000 คนเนี่ยอันนี้มันคือซักเซสมากมันมี value ในตัวสูงมากอยู่ที่ว่าเราจะบิดมันให้มันกลายเป็นเงินยังไงเท่านั้นเองเชี่ยเอาตรงๆผมกับพี่บิ๊กก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นจุดที่มันทำให้มันดังเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรทำให้มันดังอ่ะตอนที่มันดับแล้วอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าแบบไอ้เชี่ยมันดับเพราะอะไรวะนี่ไงเราก็จะสุดท้ายมันเป็นกระแสแหละมันก็เหมือนแบบทุกอย่างมันมีไซเคิลของมันแล้วถามคนข้างนอกไม่ได้เหรอกระแสเราจะลงเมื่อไหร่จุดเด่นของเราคืออะไรให้น็อตเขาแบบว่าคนข้างนอกประเมินเข้ามาได้ไหมมีคำตอบให้ไหมว่ามันพอหรือว่ามันยังแบบก็เนี่ยกระเจียวกระดอเนี่ยคนเขาเขียนกันอยู่เนี่ยพูดเรื่องกระเจียวกระดอแค่นี้ก็เป็นจุดเด่นที่มันจะแบบว่า
อยู่ยั้งยืนยงก็ไม่ขนาดนั้นนะ แต่สักวันหนึ่งมันก็ต้องเบื่อมุกกระเจี๊ยวไปอ่ะมันก็ ใช่ แบบ ใช่คือ มึงจะไม่เล่นมุกอื่นเลยเหรอมึงจะเล่นมุกกระเจี๊ยวอย่างเดียวมันก็ต้อง เอา หา ผมว่าเอางี้ถ้าทำธุรกิจอ่ะอินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่อาชีพที่น่าทำธุรกิจแบบเป็นธุรกิจระยะยาว เพราะอินฟลูเอนเซอร์มันคือขายตัวตน มันมีขึ้นแล้วมันก็ต้องมีลง เหมือนดารา วันหนึ่งวันหนึ่งมันก็ต้องดับ แต่แค่ตอนขึ้นอ่ะเราจะขยับ S curve ขึ้นไปได้กี่รอบ จนกว่ามันจะไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมันขายตัวคนหนึงเนี่ยจะถ่ายงานได้สักกี่ชิ้นต่อเดือน มันไม่สามารถปั้นเงินที่มันแบบว่าเยอะๆได้30 วันมันก็ลงได้30 ตัวเท่านั้นแหละมันเหมือนกับร้านผัดข้าวเจ๊ไฝก็คือว่าเจ๊ไฝเนี่ยก็ต้องเป็นคนผัดเองแล้วโต๊ะก็จะมีเท่านี้วันหนึ่งจะรับได้กี่เจ้า จะดันราคาให้แพงขึ้นได้สักแค่ไหนมีสมมุติว่าวันต่อมามีลูกมาทำต่อบอกว่านี่เป็นลูกเจ๊ไฝคนอยากกินเปล่าไม่รู้ก็ต้องไปสร้างแบรนดิ้งกันใหม่ไม่รู้ว่าคนอยากกินฝีมือลูกเจ๊ไฝไหมแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเปลี่ยนเจ๊ไฝเป็น3 แม่ครัว3 แม่ครัวนั้นแม่งเป็นใครวะไม่รู้แต่แม่งกลายเป็นโปรดักต์ไปแล้วแม่งกลายไปเป็นโลโก้กลายไปเป็นแบรนด์มันขายแวลูของสินค้าว่ามันเป็นปลากระป๋องที่ราคาถูกซื้อง่ายไม่ได้เกี่ยวว่ามันแบบมันเป็นกระแสมันเป็นอะไรกูกินอย่างเงี้ยไปได้เรื่อยๆขายไปเรื่อยๆแล้วมันจะขายไปกี่ชิ้นก็ได้โดยที่3 คนแม่ครัวนั้นคือใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นถ้าเกิดเราจะคิดว่าเราจะทำยังไงดีให้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมันเป็นอาชีพที่แบบทะยานขึ้นรวยขึ้นไม่มีทางทำไม่ได้มันก็ต้องแตกไปเป็นขายธุรกิจใช่ไหมแบร์ฮักไปเป็นแบร์เฮาส์ไปเป็นหมึกกรุบใช่ไหมอะไรอ่ะโคตรคูลก็ไปเปิดขายหุ้นกับเวิร์กพอยต์แล้วก็ทำให้มันกลายเป็นช่องเป็นอะไรมีวาไรตี้มากขึ้นลดบทบาทตัวเองน้อยลงมีรายการที่เป็นคนอื่นมานำเนี่ยเห็นไหมผมมีไอเดียอีกอันหนึ่งที่มันทำง่ายด้วยแล้วถ่ายกัน2 คนกับพี่บิ๊กก็คือทำซีนล้อหนังอะไรเงี้ย เฮ้ย เพราะว่าเมื่อวานน่ะนั่งขี้อยู่ก็เลื่อนไปเจอคลิปหนึ่งก็คือพี่บิ๊กจำไอ้คลิปเจมส์บอนด์ได้ไหมที่ ดึง ตาเดียวมันเอาลูกตุ้มไปทุบไข่เจมส์บอนด์อ่ะ จำได้ เนี่ยคือถ่ายแค่ฉากนั้นอ่ะพี่บิ๊กนั่งอยู่แล้วผมก็แบบสรุปมึงจะอมกระดอกูหรือเปล่าพี่บิ๊กบอกไม่แล้วกูก็ตุ๊บแบบเนี้ย ไวรัลแล้วเนี่ยไวรัล อะไร แล้ แบ ว บเนี้ยแค่นี้ก็ไวรัล เนี่ แล้ ยว เหรอ ทำได้ใช่ อันนี้เงินหาง่ายนะ เงินแบบอยู่ในอากาศเสกมาเลยนะ อันเนี้ยทำได้แน่นอนเว้ยคือไอคลิปแบบเนี้ยเงื่อนไขมันคือมึงต้องมีหน้าตาที่คนมันจำได้ก่อน ถ้ามันเป็นใครก็ไม่รู้มาทำอ่ะแล้วมันแบบมันอาจจะโอกาสจุดติดหรือโอกาสไวรัลมันไม่เยอะเท่าไหร่นึกออกใช่ปะแต่ถ้ามึงมีหน้าตาที่แบบคนมันรู้แล้วไอ้2 ตัวนี้มันคือใคร แล้วมึงแบบว่าใส่พาโรดี้เข้าไปด้วยอ่ะมันก็จะยิ่งมีโอกาสไวรัลเพิ่ม อ๋อนี่ อันนี้คือที่พอจะนึกได้ ก็ไอเดียดีนะ แต่ว่าต้องเอาไอ้เขาที่ได้ตังค์นะไอ้เขาทำฟรีไม่เอานะพี่บวงเพราะว่าการแสดงของผมอะมันต้องใช้ ใส่บิ๊กบวงเนี่ยใส่บิ๊กบวงนี่มันก็ได้เงินไง โอเค เฮ้ยแต่ผมมี ถ้าสมมติมันไว้รอบปุ๊บก็ขายได้อีกก็แบบว่าเอาแบรนด์ไข่กูมิ่งมาเงี้ยมาใส่ตรงปลายเชือกแล้วก็เนี่ยเหวี่ยงใส่ไข่มึงใช้ขวดเนี่ยแล้วก็ให้มันมีโลโก้มันก็ขายได้ปะ โอ้โหมันเริ่มยากแล้วพี่บวงท่ามึง ซึ่งแบบถ้าจะขายในระยะยาวอะแบบตอนนี้เรามีกระแสเขาอาจจะซื้อใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะขายในระยะยาวอะอะไรแม่งเป็นพรูฟที่เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องจ้างเราต่อไปเรื่อยๆมันเก็บพอจะเก็บอะไรกลับมาฟีดแบ็กเขาได้ไหมล่ะว่าการที่เขาเป็นเงินครั้งเนี้ยคนแม่งซื้อไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจัดเป็นมีตติ้งได้ไหมมีตติ้งบิ๊กบวงเนี่ยไอ้4-5 พันคนที่ดูฟรีเนี่ยมันสามารถเข้ามาทำอะไรซัพพอร์ตเราได้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งเขาเป็นผู้มีพระคุณนะ ใช่ไงใช่ เขาเป็นผู้มีพระคุณมากๆ ทำไมน็อตถึงแบบว่าตัดสินใจมาลองทำแบรนด์ถุงยางดูเกินนิดนึงนี่ครับกล้องผมไม่ค่อยดีได้แล้วอันนี้คือถุงยางอนามัยโอยนะครับผมไม่ได้เชื้อเชิญให้ซื้อนะครับผมเพราะว่าถ้าเชื้อเชิญเนี่ยมันจะผิดกฎหมายนะเนี่ยผมแค่ถือไว้เฉยๆนะครับเนี่ยคือแค่บอกว่าเราทำแบรนด์นี้อันนี้คือเราเป็นเจ้าของเลยใช่เราไม่ได้แบบว่าเป็นสปอนเซอร์อะไรยังไงเราเป็นเจ้าของเลยใช่อันนี้คือถุงยางแบรนด์ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับผมชื่อว่าโอยครับผมทำไมอยู่ถึงกูขายถุงยางดีกว่าทำไมอยู่ถึงขายถุงยางเหรออยากจะต่อยอดแบรนด์อะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราขายอะไรที่มันน่าสนุกดีวะผมก็นึกไปถึงถุงยางว่าแบบมันดูน่าจะเจ๋งดีนะถ้าอินฟลูเอนเซอร์ขายถุงยางอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นเรื่องที่ผมถนัดอยู่แล้วด้วยไงเรื่องแบบ sex education อะไรเงี้ยมันเป็นทางที่ผมชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยสร้างขึ้นมา
โดยที่แบบไม่ได้รู้ว่าหลังจากนั้นอ่ะแม่งจะยากและโหดแค่ไหนกับแบบวงการนี้อะไรเงี้ยที่มันแบบต้องสู้กับกฎระเบียบของอย.กฎหมายอะไรทำได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วต้องสู้กับแบบตลาดที่มันแบบคนมันมีฟิก mindset ไปแล้วอะว่าคุณต้องใช้แบรนด์เนี้ยเท่านั้นอะไรเงี้ยความน่าเชื่อถือที่แบบโรงงานที่เราทำแม่งก็แบบท็อป 3ของโลกเพราะว่าแบบประเทศไทยมันเป็นเจ้าแห่งการผลิตยางอยู่แล้วเพราะนั้นแบบโรงงานบ้านเราก็ใหญ่แต่ว่าคนมันก็อาจจะมองที่แบรนด์ที่เขาเชื่อถือเขาก็มองโบแบรนด์เราโดยการตลาดโดยอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยคือมันก็มีความยากของมันอยู่สูงมากกว่าเราแบบไปขายอาหารของกินไปขายเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าถ้าผมทำได้อะมันไม่มีใครลงมาเล่นดีกว่าตลาดเนี้ยตลาดถุงยางมันก็ชนอยู่ 3-4 แบรนด์อ่ะคือถ้าเราทำได้เราก็ลอยตัวเลยใช่มันไม่มีเจ้าเล่นมาเล่นเห็นป่ะว่าแบบวงการนี้มันเป็นวงการที่แบบว่ากินกันอยู่ไม่กี่เจ้าอยู่มานานจนมันมีแพทเทิร์นที่แบบมันต้องเป็นแบบนี้แหละอะไรแบบเนี้ยซึ่งผมแบบจะเข้ามาสร้างอะไรใหม่ๆในวงการถุงยางเชียร์มีแล้วไอ้สีเหลืองๆข้างหลังนี่อะไรฮะใช้ได้ไหมอันนี้ก็เป็นอาร์ตทอยพี่แต่ว่ามันยึดติดว่ะมันเอาออกไม่ได้ไม่เป็นไรนะไม่ต้องมันติดกับแผงเลยมันติดกับแผงเลยเอาออกไม่ได้ก็มันเอาไว้โชว์ฟังก์ชันว่ามันมีแบบถุงยางผมมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างไงมันก็มีปุ่มมีขีดมีหัวข้ออันนี้เราเคยลองใช้ไหมเคยใช้พี่หมายถึงไอ้แท่งเหลืองๆเนี่ยไม่ใช่อันนั้นใช้ไม่ได้ใช้แล้วหมายถึงถุงยางนะถุงยางเคยใช้แท่งเหลืองไม่เคยใช้ถุงยางแท่งเหลืองไม่เคยใช้ทำไมแท่งเหลืองไม่เคยใช้อ่ะแท่งเหลืองมันเอาไว้ให้พี่ใช้ไงเฮ้ยเอาดีๆเอาความเป็นจริงอ่ะคุณเป็นคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องของการ explore experience อยู่แล้วว่านี่มีประสบการณ์แปลกใหม่เขาไม่ได้มีเส้นในการขีดรสชาตินะทำไมคุณถึงจริงน่าสนใจนะเพราะว่าถุงยางเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นว่ามันต้องเข้าแค่รูอวัยวะเพศหญิงอย่างเดียวคือรูทวารก็เข้าได้แล้วเราก็มีรูทวารเราได้ explore ตรงนี้บ้างไหมใช่ผมก็คิดว่ามันก็น่าลองนะแล้วติดอะไรก็ยังไม่มีความกล้าไงเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยลองไงเราก็ต้องแบบว่าบิวความกล้าแล้วก็ลองดูก่อนก็ไม่แน่ก็อาจจะลองได้แต่ผมเคยลองใช้นิ้วนะเคยลองใช้นิ้วแหย่เข้าไปในรูตูดแล้วเป็นไงมันก็ไม่ได้รู้สึกดีนะทำไมไม่รู้คุณไม่เจอเหมือนกันคุณไม่เจอต่อมลูกหมากของคุณหรือเปล่าคือนิ้วผมมันอาจจะสั้นเกินไงมันอาจจะเข้าไปมันยังไม่ลึกพอไปแตะต่อมลูกหมากไปเดี๋ยวดูนิ้วพี่บวงนิ้วยาวไหมไม่นิ้วผมก็นิ้วคนปกติเนี่ยได้ไม่ยาวเท่าไหร่มุมได้คนที่เขาเคยลองเขาบอกว่าถ้ามันไปโดนมันเหมือนแบบมีผีเสื้อบินในท้องเขาบอกเงี้ยเชี่ยพี่บวงผมไม่อยากลองมีผีเสื้อบินในท้องไม่อยากนะผมไม่อยากน่าลองนะผมก็คิดผีเสื้อมันบินตรงกระเจียวมันก็พอแล้วสำหรับผมผมคิดว่าก็คิดหนักอยู่นะว่ามันแบบจะต้องแบบขยายรูเข้าไปข้างหลังอะไรเงี้ยมันก็เป็นไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคยผมคิดว่าแบบเราเกรับครั้งแรกมันก็คงจะยากเหมือนกันเขาคงต้องฝึกปรือมาสักพักหนึ่งจากประสบการณ์คืออย่างน้อยๆมันต้องมีแบบเจลหล่อลื่นแล้วก็มันต้องใช้นิ้วในการทำให้แบบว่าหูรูดมันคลายตัวนิดนึงถ้าสมมุติเราเอาแท่งเหลืองๆยัดเข้าไปเลยมันอาจจะเจ็บแต่ว่าถ้าเราเริ่มจากแบบใช้นิ้วให้มันแบบเริ่มคลายตัวก่อนแล้วก็เข้าออกเบาๆแบบครึ่งข้อแล้วก็ข้อหนึ่งก่อนมันจะเริ่มผ่อนคลายแล้วเราจะเริ่มใช้อันใหญ่ใส่เข้าไปได้อาจจะไม่ทำด้วยตัวเองอาจจะต้องแบบโหมีอย่างอื่นมาแบบอาจจะแบบเช่นเป็นผู้หญิงที่แม่งแบบเด็ดสัดเด็ดที่เฮี้ยเลยแล้วมันแบบให้เราทำทุกอย่างแต่มันแลกกับการใส่เข็มขัดหำอะไรเงี้ยอาจจะลองดิวกันได้คือผมพูดตรงๆว่าคุณน็อตมาขนาดนี้แล้วคุณเปิดตัวมาเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่มีความกล้าหาญในการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยตอนนี้มันมีชายไทยแท้อยู่จำนวนมหาศาลผมใช้คำว่าหลักแสนคนที่มันอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าคนที่มันไม่เคยเลยแล้วมันอยากจะลอง experience ไปหาแบบผีเสื้อในท้องตัวเอง experience journey ตรงนี้ของคุณคุณไปเจอผีเสื้อของคุณหรือเปล่าแล้วคุณก็เอามาบอกเล่าขานต่อเรื่องราวที่คุณไปเจอมาคนเขาอยากรู้นะว่าคุณมีใช้เทคนิคยังไงไอ้แท่งนี้คุณไม่แน่นะแต่ไม่แน่นี่อาจจะเป็น S curve ใหม่คือถ้าดีที่สุดมันน่าจะต้องเป็นมือของตัวเราเองเพราะเราจะได้หยุดแล้วก็ดึงออกได้ไงถ้าสมมุติว่าเราเจ็บคือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยมันเขาไม่รู้ไงว่าเราเจ็บตอนไหนอะไรเงี้ยบางทีเราร้องมันก็ไม่ทันแล้วมันจังหวะแบบเขาดันเข้ามาแล้วผมแนะนำเลยว่า
เหมือนกับตอนที่คุณกวางเดียลองเขาไปทำ OnlyFans แรกๆอ่ะคืออ ม คุณน็อตถ่ายครึ่งตัวก็พอก็คืออ ม คนอะเห็นแต่ reaction หน้าเรา ส่วนอุปกรณ์ทางซ้ายขวาเราก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะเตรียมไปแท่งเหลืองไว้เตรียมถุงยางเตรียมเจลอะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อย explore หาผีเสื้อเราอ่ะก็ชื่อคลิปก็ชื่อว่าผีเสื้อในท้องเรา เออ คุณก็ตามหาผีเสื้อคุณไปดิกว่าจะเจออะคลิปสักชั่วโมงครึ่งอ่ะผมก็นั่งดูนะดูคุณตามหาผีเสื้อคุณอ่ะ ผมมันต้องคุ้มที่จะแลกนิดนึงอ่ะ ไม่คุ้ม บบ แน่ อาจ เหร จะ อ ต้อง วะ ได้อาจจะต้อง ผีเสื้อ อาจจะต้องได้เยอะหน่อย ผีเสื้อในท้องคุ้มนะ เออ เอ้ยเดี๋ยวว่าช่องผมเคยมีคลิปนี่นะ แบบว่าสอนล้างประตูหลังอะแบบว่า เห็นไหม เป็น นี่ โชว์ตูดแบบเห็นเป็นตูดเลยอ่ะใน YouTube แล้วรอดได้ นี่เห็นไหม อ่า แสดงว่า education ไง education purpose เอ้าผมบอกคุณนะ คุณน็อตบ้านกูเอง เอาเดี๋ยวเก็บไปคิด เก็บไปคิดนะอัน เพราะ นี้ ว่ามันจะมีบางช่องที่มันใช้ช่องโหว่ของ YouTube ตรงนี้แหละ ก็คือเป็น education purpose หรือว่าเป็นคลิปเพื่อการศึกษา แล้วมันจะมีอยู่ช่องหนึ่งอ่ะมาลงคลิปเขาเรียกว่าอะไรนะแว็กขนหมอยอ่ะ เออ ทั้งช่องแม่งมีแต่คลิปแว็กขนหมอยอ่ะแล้วแม่งแบบว่ามันก็ลงซ้ำอยู่อย่างนั้นอ่ะแต่ว่าเปลี่ยนคนอะไรเงี้ย เออ แล้วก็คือถ้าสมมุติว่ามึงจะเพื่อการศึกษาจริงอ่ะมึงแค่คนเดียวคลิปเดียวมันก็พอแล้วไง เป็นเรื่องอื่นได้ละ แม่งแว็กขนหมอยแบบว่ามุมกล้องเดิมท่าเดิมคนแว็กคนเดิม แต่ว่าไอ้เจ้าของหมอยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันเป็น100 คลิปอะ แล้วพี่วงดูไปกี่คลิป อ่ะ พี่วงดูไปกี่คลิป ก็หลายสิบอยู่นะ อ้าวทำไม ดู ดู หลาย คนเดียว สิบ ไม่รู้เรื่องเหรอวิธีการโกนมันไม่เหมือนกันเหรอทำไมต้องดูหลายคลิป กูไม่ได้ดู ผมว่าพี่ส่ง education purpose อะ ส่งช่องมาให้ผมบ้างก็ได้นะ อยากรู้เหมื อุ้ย น จ กัน ริงๆแบบเสิร์ช YouTube อะขึ้นเลย แต่มันไม่ใช่ช่องคนไทยนะเป็นช่องต่างชาติอะแบบว่า อืม แบบ waxing อะไรเงี้ย wax